อนที่ 4 ของการผลิตเรือเจิ้งเหอซึ่งในคลิปนี้จะพาไปชมขั้นตอนการผ่าแบ่งครึ่งของไม้กงเรือสวัสดีครับผมชเวงโล่เจริญสุขเกษมหรือในแบรนด์ของชเวงชิปโมเดลคลิปหน้ามาชมขั้นตอนการประกอบกงเรือเจิ้งเหอซึ่งจะมีรายละเอียดอย่างไรนั้นต้องติดตามชมกันมาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้วนะครับขอแนะนำรูปแบบเรือสวยๆที่มีความอลังการงานสร้างจากทุกประเทศที่มีชื่อเสียงมีเกียรติประวัติของแต่ละลำเรือโดยทางชเวงชิปโมเดลมีรูปแบบเรือมากมายกว่า100รูปแบบเรือไว้สำหรับท่านที่ชื่นชอบงานเรือโบราณซึ่งทางชเวงชิปโมเดลสามารถผลิตตามต้นแบบที่มีความละเอียดได้สัดส่วนเสมือนเรือจริงๆทุกประการซึ่งสามารถโทรตามเบอร์ 089-991-2901 ได้เลยนะครับ ฝากทุกท่านช่วยกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมชเวงชิปโมเดลด้วยนะครับสวัสดีครับ